สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันเลยทั้งหลายเลยนะครับพบกับผมมิสเตอร์สกอร์เปียนอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Flight Pilot Simulator นะครับผมโอเควันนี้ผมจะเล่นเกมนี้กันนะครับโอ้โหดูโลเครื่องบินสิเครื่องบินจะลำเริ่มเข้ามาได้ไงนี่เปิดประตูซื้อก็ออกไปไม่ได้นะครับดูอย่างเท่นะครับผมจะไปเล่นด่านแรกเลยนะครับกดคำว่า Flyนี่ครับผมจะเล่นด่านแรกก่อนแต่ผมเล่นถึงด่านนี้แล้วนะครับผมเล่นมานานแล้วผมมีเงิน300,000ผมจะเล่นแต่แรกๆเลยนะครับโอเคมันจะได้แค่ด่านเดียวนะครับเมื่อคืนนี้อัดไปสัก23 นาทีอัปโหลดไม่ได้แล้วครับอันนี้ผมจะมาเล่นสั้นกดสต็อปได้เลยนะครับผมจะมาเล่นด่านแรกเลย Take off class นะครับเล่นเบื้องต้นก่อนนี่ให้เลือกเครื่องบินตามใจชอบเลยครับผมจะเลือกเครื่องบินลำนี้กด play Let's go นะครับ Flight Pilot Simulator มันอ่านว่าไฟหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับนี่ครับนี่เร่งเครื่องให้สุดเลยนะครับเวลาจะ take off นะครับสำหรับเครื่องบินที่มีล้อมันก็จะมีปุ่มให้เก็บล้อนะครับจะเขียนว่า landing gear นะครับถ้าเกิดว่าเรายก iPad ขึ้น iPad ลงนะครับยก iPad ขึ้นมันก็จะขึ้นยก iPad ลงก็จะลงนะครับเลี้ยวซ้ายเอียงขวาก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับอย่างเงี้ยจะตีลังกาไปมาก็ได้นะครับนี่กดเบรกไว้ก่อนเลยนี่คือเบรกนะครับนี่ภารกิจของเราก็คืออันนี้ภารกิจของเราก็คือให้ไปตามที่เสาไอแสงสีฟ้าเลยแหละครับให้ไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บดาวนะครับไม่เก็บดาวก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บดาวเราก็จะได้3 ดาวนะครับนี่เข้าไปนี่ตอนนี้นี่ครับถ้าเกิดว่าเราอยากให้ภาพทุกอย่างเร็วขึ้นเราก็ต้องกดคูณ2นะครับกดคูณ2ได้นี่คอมพิวต์นี่ต่อไปเลย rescue ไปเลยครับนี่ผมจะเลือกเครื่องบินลำนี้โฆษณาก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับโฆษณาทุกโฆษณาที่มันขึ้นมาในคลิปผมด้านล่างด้านบนด้านซ้ายด้านขวาหรือขึ้นมาเต็มจอไม่ต้องสนใจมันครับผมยังไม่มีสปอนเซอร์ถ้าผมถึงจะบอกนะครับโอเคผมได้เครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบินดับเพลิงนะครับเครื่องบินลำนี้ผมซื้อเครื่องบินมาเยอะนะครับนี่ rescue ไปแล้วครับให้เราเร่งเครื่องให้สุดเลยเวลา take off นะครับนี่ครับสำหรับเครื่องบินที่มีล้อมจะมี landing gear ครับถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปสุดแล้วให้กด landing gear โอ้ยประคองไม่อยู่ขึ้นไปเลยครับขึ้นไประดับนึงแล้วก็กด landing gear นะครับนี่ถึงตรงนี้แล้วกด landing gear นะครับเป็นการเก็บรอบนี่ครับคือเรดาร์ของเราเราต้องดูอันตามลูกศรนี้ครับนี่อันนี้จะเป็นภารกิจนะครับบินต่ำมากทุกคนเชื่อไหมครับว่าเครื่องบินลำนี้สามารถลงน้ำได้นะครับเรื่อยดูดาวนี่มันจะลงน้ำให้ดูลงน้ำถ้าเกิดว่าไปเร็วๆผมก็ว่าไม่ควรลงนะครับนี่ครับนี่ Good job pilot Mission complete นี่แล้วก็มาถึงกับด่านสุดท้ายแล้วนะครับ Air Rack นะครับนี่ No Ice นี่ก็ไม่ต้องไปสนใจมันครับคนจ่อปืนหัวนิสัยไม่ดีนี่นะครับเราก็ต้องเล่นให้ครบทุกด่านนะครับนี่
ผมเล่นครบทุกด่านแล้วนะครับเกือบทุกด่านนะครับนี่ผมเลือกลำนี้แต่มันจะขับยากนะครับแต่ผมจะพ่นควันได้ผมไม่ชอบลำนี้นะครับเครื่องบินเจ็ตกับเครื่องบินอันนี้นะครับมันจะขับยาก2 1ปิดเร่งเครื่องเต็มกำลังไปพ่นควันด้วยยังไม่พ่นต้องขึ้นบนอากาศก่อนถึงจะพ่นได้ขึ้นพ่นควันนี่ยังกะเครื่องบินพ่นยาฆ่าแมลงไปเรื่อยๆเลยครับกดคูณ2เลยนี่เก็บดาวไปเรื่อยๆเลี้ยวนี่3 ดาวคอนเน็กนี่คือส่วนลดนะครับเวลาเราจะซื้อเครื่องบินเราจะซื้อด้วยเงินจริงอันนี้คือส่วนลดนะครับแต่ผมจะไม่ซื้อแต่มันให้กดผมก็กดไปลด 50% นะครับโอ้โหดูลำละ500เลยดูครับนี่โอ้โหเยอะแม็กมีซูเปอร์โบอิง747แล้วก็แม็กคาร์โก้ A400นะครับแล้วก็มีอะไรนี่เจ็ตไฟเจอร์อะไรสักอย่างนี่แหละอ่านไม่ออกนะครับผมชอบลำนี้นี่ครับแมคคาโก้ A400นะครับนี่ครับด่านนี้นะมันจะเป็นด่านเก็บเงินนะครับนี่จะเป็นด่านเก็บเงินมันจะมีทุกด่านนะครับนี่มีทุกด่านนะครับบางด่านมันก็จะให้เราสะสมดาวแล้วก็เพื่อจะมาเข้าด่านนี้ได้อันนี้เราจะเข้าด่านพิเศษนะครับคือด่านนี้นี่คือด่านนี้เราต้องทำทุกด่านนะครับเดี๋ยวกดผิดด่านต้องอยู่ด่านแรกสินี่มันต้องอยู่ด่านนี้สปอนเซอร์โว้ยนี่ครับนี่เราต้องเข้าด่านนี้นี่ครับนี่มันจะเป็นด่านดับเพลิงนะครับแต่เครื่องบินที่มันลงน้ำได้แบบนี้นะครับผมแนะนำว่าเวลาไปเร็วๆอย่าไปลงจอดแบบง่ายๆแบบนี้เลยเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เครื่องบินสายแล้วก็เสียการทรงตัวแล้วก็จุ่มนะครับขึ้นไปเลยพวกไม่เกิดไฟไหม้ตรงนู้นโอเครีบไปด่วนเลยแลนดิ้งเกียร์นะครับนี่ไปเรื่อยผมชอบเอาเครื่องบินลำนี้ลงน้ำจอดบนน้ำได้เครื่องบินลำนี้เราต้องเก็บน้ำเพื่อไปดับไฟนะครับถ้าเกิดว่าใครดูเรื่องเพลนภาค2ก็จะรู้นะครับว่าเครื่องบินอันนี้ทำไมมันต้องลงน้ำนะครับไปเรื่อยๆไปวงสีเขียวแล้วเก็บดาวขึ้นไปเลยคูณ2ไปเลยรีบกำลังจะถึงแล้วหัวทิ่มอย่าพึ่งโถเอ้ยเอาใหม่จะไม่ได้3 ดาวโอ้ยโฆษณานี่ก็เบื่อจังเลยไปเลยเล่มเครื่องเต็มกำลังกดคูณ2ต้องการความเร็วในการถ่ายคลิปและนิ่งเกียร์โอเคโอ้ยแหลกกระแตกแหลกโอเคลงน้ำไปเลยเยอะสิเพนยา
ขึ้นไปแล้วครับ ยกเชิดหน้าไปแล้วครับชอบเล่นอย่างนี้แหละครับติ้วเตอดีตะดิ้วติ้วติ้วโฉบไปโฉบมาถ้าเกิดว่ามีภารกิจเนี่ยมันจะเป็นขึ้นปุ่มอย่างนี้นะครับเวลาเข้าไปในวงแล้วเป็นภารกิจนะครับนี่จะขึ้นอย่างนี้นี่ถ้าพาไฟขนาดนี้เครื่องบินระเบิดนานแล้วมั้งโอ้โหแล้วกระดับเร็วมากเลยนะครับนี่ผ่านด่านแล้วนะครับนี่ครับสำหรับเกม Flight Pilot Simulator นะครับหากคิดว่าชอบใจก็อย่าลืมฝากกดซับแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปหรือว่ากดไลค์ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วอย่าลืมนะครับว่าเล่นเกมให้มีประโยชน์อย่ายิงคุณเงินมาจากเกมแล้วอย่าให้เกมเข้างำนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ